TUA มันจะกรอบนิดนึงครับอ๋อมันจะกรอบใช่ไหม แผ่นนี้เลยแล้วก็สอดเข้าไปในท่อนะครับ ครับ อันนี้จะมีลิมิตอยู่คอยตรวจจับว่าเส้นหมดก็เลย นี่ YouTube ให้ดูตัวอย่างได้ครับเราดูเข้าไปดู เดี๋ยวนะฮะก็สอดจนมันเห็นอ๋อ ใช่ครับเยอะไหมครับ ประมาณนี้ครับยืนกลับเยอะโอเคประมาณนี้ ประมาณ เดี๋ยวหันกลับเพื่อเดี๋ยวดูวิธีใส่ 10 เซนประมาณ10 เซนเงี้ยเหรอ ครับ5 เซน10 เซนเดี๋ยวมาดูตรงหน้าจอสกรีนจะมีอยู่3โหมดนะครับคือปริ้นปีฮีทแล้วก็เครื่องมือครับ ครับ การใส่เส้นคือเข้าไปที่เครื่องมือครับเดี๋ยวปรับทางกันนะเดี๋ยวมันร้อน โอเคปรับฐานได้ไหมโอเคเดี๋ยวนี้ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูตรงปรับฐานนิดปรับฐานพิมพ์นิดนึงครับ ครับ ปรับทางทีมเพื่ออะไรครับพี่ยศ เพื่อให้หัวฉีดกับฐานพิมพ์มันไม่ห่างเกินไปไม่ชิดเกินไป อ๋อ มันได้ระนาบเนาะ เป็นการคาลิเบรตเครื่องก่อนนะครับ ทุกครั้งป่ะครับ นานๆ ไม่จำเป็นต้องทุกครั้งนะครับอาจจะสัก10 ครั้งแล้วก็มีการคาลิเบรต เดือนละครั้งเลยครับ อ๋อครับ ถ้าเกิดกินทุกวันนะ ถ้าไม่ใช้บ่อย ถ้าไม่ใช้บ่อยก็คิดก็ได้ครับ คือควรจะคาลิเบรตเมื่อเวลาขนย้ายเครื่องไปที่อื่นนะครับ หรือว่าใช้ไปอาจจะเป็นเดือนอะไรเงี้ยก็ทำใหม่ได้ทีนึง การขนย้ายถ้ามันเอียงอย่างนี้ไม่มีผลอะไร คือเวลาเอียง